บทที่ฉันมีเพื่อนมาเยี่ยมฉันในเดือนหน้าแอนนาฉันมีเพื่อนมาเยี่ยมฉันในเดือนหน้านั่นน่าตื่นเต้นเพื่อนของคุณมาจากไหนพวกเขามาจากประเทศต่างๆทั่วโลกมันยอดเยี่ยมที่จะมีเพื่อนจากภูมิหลังที่หลากหลายใช่ฉันรอคอยที่จะแสดงพวกเขาไปรอบๆและใช้เวลาด้วยกันคุณวางแผนกิจกรรมหรือสถานที่ที่จะเยี่ยมชมหรือไม่ฉันกำลังคิดที่จะพาพวกเขาไปยังสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมในเมืองของเรานั่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมพวกเขาจะได้สัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่นฉันยังต้องการแนะนำพวกเขาให้รู้จักกับร้านอาหารและคาเฟ่ที่เราชื่นชอบพวกเขาจะชื่นชมการลองอาหารประเภทต่างแน่นอนอาหารเป็นวิธีที่ดีในการเชื่อมต่อและแบ่งปันประสบการณ์ ๆเพื่อนของคุณมีความสนใจหรือความชอบเฉพาะหรือไม่ใช่ฉันได้ถามพวกเขาเกี่ยวกับความชอบของพวกเขาเพื่อให้การเยี่ยมชมของพวกเขาสนุกสนานนั่นคือการคำนึงถึงคุณจรพวกเขาจะชื่นชมความรอบคอบฉันต้องการให้พวกเขามีช่วงเวลาที่น่าจดจำระหว่างการเยี่ยมชมฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะได้รับประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมกับคุณในฐานะไกด์ของพวกเขาขอบคุณแอนนาฉันตื่นเต้นที่จะสร้างความทรงจำใหม่ด้วยกันมันเป็นพิเศษเสมอที่จะใช้เวลากับเพื่อนๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากส่วนต่างๆของโลก ฉันเห็นด้วยแอนนาเป็นโอกาสที่จะเรียนรู้เติบโตและเสริมสร้างความสัมพันธ์ของเราสนุกกับการเตรียมการจรฉันหวังว่าคุณทุกคนจะมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณแอนนาฉันจะให้แน่ใจว่าจะแสดงให้พวกเขาเห็นสิ่งที่ดีที่สุดในเมืองของเรานำเสนอ ฉันแน่ใจว่าพวกเขาจะชื่นชมช่วงเวลาและชื่นชมการต้อนรับของคุณ ฉันขอบคุณสำหรับมิตรภาพของพวกเขาและโอกาสที่จะสร้างความทรงจำที่ยั่งยืน มิตรภาพไม่รู้ขอบเขตมีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมกับเพื่อนของคุณจร ขอบคุณแอนนาฉันจะทำให้แน่ใจว่าเป็นการเยี่ยมชมที่น่าจดจำสำหรับเราทุกคน บทที่ฉันเคยเป็นคนยุ่งเมื่อฉันยังเด็ก แอนนาฉันเคยยุ่งเหยิงเมื่อฉันยังเป็นเด็ก จริงๆเหรอเป็นอย่างไรบ้างบอกฉันเพิ่มเติม ฉันจะทิ้งของเล่นของฉันกระจัดกระจายไปทั่วสถานที่ ฟังดูเหมือนพฤติกรรมเด็กทั่วไป ใช่พ่อแม่ของฉันจะบอกฉันให้ทำความสะอาดห้องของฉันเสมอ คุณพบว่ามันยากที่จะจัดระเบียบสิ่งต่างๆหรือไม่ ใช่ฉันดิ้นรนกับการรักษาสิ่งต่างๆให้เป็นระเบียบ เป็นเรื่องปกติที่เด็กๆจะยุ่งเหยิงขณะสำรวจและเล่น ฉันเดาว่าฉันสนใจเล่นมากกว่าการทำความสะอาด นั่นเข้าใจได้เวลาเล่นเป็นสิ่งสำคัญสำหรับเด็ก เมื่อฉันโตขึ้นฉันได้เรียนรู้ถึงความสำคัญของการจัดระเบียบ มันยอดเยี่ยมที่คุณได้พัฒนาทักษะนั้นเมื่อเวลาผ่านไป ใช่การมีระเบียบช่วยให้ฉันมุ่งเน้นและมีประสิทธิภาพตอนนี้ มันเป็นทักษะที่มีค่าที่จะมีในหลายๆด้านของชีวิต แน่นอนมันสร้างความแตกต่างในเชิงบวกสำหรับฉัน คุณพบลยุทธ์ใดๆที่ใช้งานได้ดีสำหรับคุณหรือไม่ ใช่ฉันต้องแน่ใจว่ามีสถานที่ที่กำหนดไว้สำหรับสิ่งของของฉัน นั่นเป็นแนวทางที่ชาญฉลาดช่วยรักษาสิ่งต่างๆให้เป็นระเบียบ ฉันพยายามทำความสะอาดตัวเองในขณะที่ฉันเดินไปด้วย นั่นเป็นนิสัยที่ดีในการพัฒนามันช่วยประหยัดเวลาและความพยายามในภายหลัง
มันทำได้และยังทำให้ฉันรู้สึกสงบและเป็นระเบียบ มันน่าพอใจเมื่อมีการจัดสิ่งต่างๆ ใช่ไหม แน่นอนช่วยสร้างสภาพแวดล้อมการใช้ชีวิตที่น่ารื่นรมย์ ฉันดีใจว่าคุณได้เรียนรู้ที่จะเป็นระเบียบมากขึ้น จอห์น ขอบคุณแอนนามันเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงบวกในชีวิตของฉัน มันไม่สายเกินไปที่จะพัฒนานิสัยที่ดี แน่นอนแอนนาฉันยังคงมุ่งมั่นที่จะปรับปรุง ฉันชื่นชมความก้าวหน้าของคุณทำงานที่ดีต่อไป ขอบคุณสำหรับแรงจูงใจของคุณแอนนาฉันชื่นชมมัน ยินดีต้อนรับคุณจอห์นโปรดจำไว้ว่าขั้นตอนเล็กๆนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ฉันจะจำสิ่งนั้นไว้ขอบคุณแอนนา บทที่ 3 ฉันได้ยินว่าคุณชอบที่จะฟิตตอนนี้ แอนนาฉันได้ยินว่าคุณอยากฟิตอยู่ตอนนี้ ใช่มั่นถูกต้องฉันสนุกกับการดูแลสุขภาพของฉัน นั่นยอดเยี่ยมมาก คุณทำกิจกรรมประเภทใดเพื่อรักษาความแข็งแรง ฉันไปวิ่งและออกกำลังกายการฝึกความแข็งแรง การวิ่งเป็นวิธีที่ดีในการปรับปรุงสมรรถภาพของหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนี้ยังเป็นวิธีที่ดีในการล้างจิตใจและบรรเทาความเครียด ฉันสามารถจินตนาการถึงความรู้สึกอิสระขณะวิ่ง การอยู่กลางแจ้งและเชื่อมต่อกับธรรมชาติเป็นเรื่องสดชื่น คุณมีเส้นทางหรือเส้นทางที่คุณชอบวิ่งหรือไม่ ฉันชอบวิ่งไปตามริมแม่น้ำใกล้บ้านของฉัน ฟังดูเหมือนเส้นทางที่สวยงามและเงียบสงบ มันช่วยให้ฉันผ่อนคลายและเพลิดเพลินกับสภาพแวดล้อมอย่างแน่นอน แล้วการออกกำลังกายการฝึกความแข็งแกร่งของคุณล่ะ อะไรที่เฉพาะเจาะจง ฉันออกกำลังกายน้ำหนักตัวเช่นดันอัพมอบและไม้กระดาน นั่นคือการออกกำลังกายที่มีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความแข็งแรงและกระชับกล้ามเนื้อ ใช่พวกเขาต้องการอุปกรณ์น้อยที่สุด และสามารถทำได้ทุกที่ นั่นสะดวกคุณไม่จำเป็นต้องมีห้องออกกำลังกายเพื่อฟิตเนส แน่นอนฉันชอบความยืดหยุ่นในการออกกำลังกายที่บ้านหรือกลางแจ้ง มันเป็นแรงบันดาลใจที่จะเห็นการอุทิศตนเพื่อการออกกำลังกายของคุณ แอนนา ขอบคุณจอห์นมันกลายเป็นส่วนสำคัญของไลฟ์สไตล์ของฉัน คุณสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกตั้งแต่คุณเริ่มต้นหรือไม่ แน่นอนฉันมีพลังงานมากขึ้น และรู้สึกแข็งแกร่งขึ้นโดยรวม นั่นยอดเยี่ยม มันน่าทึ่งว่าการออกกำลังกายเป็นประจำสามารถทำอะไรได้บ้าง มันเป็นความจริงการดูแลร่างกายของเราเป็นสิ่งสำคัญต่อความเป็นอยู่ที่ดีของเรา คุณกำลังเป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมแอนนาทำงานที่ดี ต่อไป ขอบคุณจอห์นฉันขอแนะนำให้คุณค้นหากิจกรรมที่คุณสนุกเช่นกัน ฉันจะคำนึงถึงสิ่งนั้นอย่างแน่นอนความกระตือรือร้นของคุณเป็นแรง ฉันดีใจที่ได้ยินเรื่องนี้จอห์นมาสนับสนุนซึ่งกันและกันในการเดินทางออกกำลังกายของเรา แน่นอนแอนนาเราร่วมกันเราสามารถบรรลุเป้าหมายด้านสุขภาพของเราได้ นั่นคือวิญญาณจอห์นนี่คือวิถีชีวิตที่มีสุขภาพดีและกระตือรือร้น บทที่ 4 ฉันได้ยินว่าคุณไม่เคยกังวลเกี่ยวกับเงิน แอนนาฉันได้ยินว่าคุณไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ใช่นั่นถูกต้องฉันพยายามไม่เครียดเกี่ยวกับเรื่องนี้
นั่นน่าประทับใจคุณจะจัดการอย่างไรไม่ต้องกังวล ฉันมุ่งเน้นไปที่การรู้สึกขอบคุณสำหรับสิ่งที่ฉันมีแทน นั่นคือความคิดเชิงบวกที่ต้องมีความกตัญญูเป็นสิ่งสำคัญ ฉันเชื่อว่าความกังวลไม่ได้แก้ปัญหา ดังนั้นฉันจึงพยายามสงบสติอารมณ์ นั่นเป็นแนวทางที่ชาญฉลาดความกังวลเพิ่มความเครียดที่ไม่จำเป็นเท่านั้น แน่นอนฉันจัดลำดับความสำคัญของการใช้ชีวิตตามความสามารถของฉัน และคำนึงถึงค่าใช้จ่ายของฉัน การใช้ชีวิตตามความสามารถของคุณเป็นวิธีที่ดีในการรักษาเสถียรภาพทางการเงิน ฉันยังพยายามประหยัดเงิน และวางแผนสำหรับอนาคต การออมเป็นนิสัยที่ชาญฉลาดมันให้ความรู้สึกปลอดภัย ใช่การมีเบาะรองทางการเงินทำให้จิตใจอุ่นใจ คุณมีเคล็ดลับในการจัดการเงินอย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ฉันกำหนดงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายของฉันเพื่อติดตามสิ่งต่างการจัดทำงบประมาณเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการควบคุมทางการเงิน ๆ ฉันยังหลีกเลี่ยงการซื้อแบบผลันพลัน และจัดลำดับความสำคัญของความต้องการของฉันมากกว่าความต้องการ นั่นเป็นแนวทางที่มีระเบียบวินัยช่วยหลีกเลี่ยงค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น ต้องใช้เวลาในการพัฒนานิสัยเหล่านี้ แต่พวกเขาให้บริการฉันได้ดี มันเป็นแรงบันดาลใจที่จะเห็นความรับผิดชอบทางการเงินของคุณ แอนนา ขอบคุณจอห์นเป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ฉันซาบซึ้งในมุมมองของคุณมันเป็นสิ่งที่ฉันสามารถทำงานได้เช่นกัน การพัฒนาความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพกับเงินเป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกคน ฉันเห็นด้วยมันเกี่ยวกับการหาสมดุลและคำนึงถึงทางเลือกของเรา แน่นอนจอห์นเงินไม่ควรกินความสุขของเรา คำพูดที่ฉลาดแอนนาขอขอบคุณที่แบ่งปันข้อมูลเชิงลึกของคุณ ยินดีต้อนรับคุณจอห์นเรามาจัดลำดับความสำคัญความเป็นอยู่ที่ดีของเรามากกว่าความกังวลเกี่ยวกับเงินกันเถอะ ฉันอยู่กับคุณในเรื่องนั้นแอนนานี่คือความคิดที่ปราศจากความกังวลและความมั่นคงทางการเงิน ขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นจอห์นขอให้เราพบความสงบและความพึงพอใจในทุกแง่มุมของชีวิตของเรา บทที่ 5 ฉันได้ยินว่าคุณมาจากอาร์เจนตินา สวัสดีแอนนา ฉันได้ยินว่าคุณมาจากอาร์เจนตินา ใช่มันถูกต้องฉันมีต้นกำเนิดมาจากอาร์เจนตินา นั่นน่าทึ่งคุณมาจากส่วนใดของอาร์เจนตินา ฉันมาจากบัวโนสไอเรส เมืองหลวง บัวโนสไอเรสเป็นที่รู้จักในเรื่องวัฒนธรรมที่มีชีวิตชีวาใช่ไหม ใช่มันเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยศิลปะดนตรีและการเต้นแทงโก การเต้นแทงโก้ฟังดูน่าหลงไหลคุณเคยลองไหม ใช่ฉันเรียนแทงโกกลับมาที่อาร์เจนตินาแล้ว นั่นน่าประทับใจ ฉันอยากเห็นคุณเต้นสักวันหนึ่ง บางทีฉันอาจจะแสดงให้คุณเห็น2-3ขั้นตอน นั่นจะยอดเยี่ยม ฉันตื่นเต้นที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับวัฒนธรรมของคุณ ฉันยินดีที่จะแบ่งปันเพิ่มเติมเกี่ยวกับอาร์เจนตินากับคุณ อาหารอาร์เจนตินาแบบดั้งเดิมที่คุณชอบคืออะไร เอมปานาดาและอาซาโดเป็นที่นิยมในอาร์เจนตินา เอมปานาดาฟังดูอร่อยพวกเขาเต็มไปด้วยอะไร เอมเพอร์โนเดสสามารถมีไส้ต่างๆ เช่นเนื้อชีสหรือผัก ฉันกำลังหิวแค่คิดถึงมันคุณมีคนโปรดหรือไม่
สิ่งที่ฉันชอบคือเอมปานาดาที่เต็มไปด้วยเนื้อแบบดั้งเดิม ฉันอยากลองสักวันหนึ่งอาร์เจนตินาเป็นที่รู้จักในเรื่องเนื้อวัวใช่ไหม ใช่อาร์เจนตินามีชื่อเสียงในเรื่องเนื้อวัวคุณภาพสูง ฉันสามารถจินตนาการถึงรสชาติที่น่ารับประทานได้มันต้องน่าอัศจรรย์ มันเป็นอย่างแน่นอนวัฒนธรรมการย่างแข็งแกร่งในอาร์เจนตินา ฟังดูเหมือนสวรรค์ของคนรักเนื้อสัตว์ แน่นอนว่าอาซาโดหรือบาร์บีคิวเป็นประเพณีที่รัก ฉันรอไม่ไหวที่จะสำรวจวัฒนธรรมและอาหารของอาร์เจนตินาเพิ่มเติม ฉันดีใจที่คุณสนใจจอห์นมีอะไรให้คนพบ ขอบคุณที่แบ่งปันมุมมองของอาร์เจนตินากับฉันแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นเป็นเรื่องยินดีที่ได้แบ่งปันมรดกของฉันกับคุณ ฉันขอบคุณที่มีคุณเป็นเพื่อนจากอาร์เจนตินา ในทำนองเดียวกันจอห์นมิตรภาพที่เชื่อมโยงวัฒนธรรมเป็นพิเศษ แน่นอนแอนนามาเรียนรู้และเฉลิมฉลองความแตกต่างของเราต่อไป ฟังดูเหมือนเป็นแผนจอห์นชื่นชมมิตรภาพและการสำรวจวัฒนธรรม บทที่ 6 ฉันได้ยินคุณตรวจสอบหัวเรื่องทุกวัน แอนนาฉันได้ยินว่าคุณตรวจสอบหัวข่าวทุกวัน ใช่นั่นถูกต้องฉันชอบที่จะแจ้งให้ทราบ นั่นเป็นนิสัยที่ดีคุณมักใช้แหล่งอะไรบ้าง ฉันอ่านเว็บไซต์ข่าวและติดตามแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ สิ่งสำคัญคือต้องรับข้อมูลจากแหล่งที่เชื่อถือได้ แน่นอนฉันให้ความสำคัญกับความแม่นยำและความน่าเชื่อถือ คุณจะอัปเดตข่าวสารล่าสุดได้อย่างไร ฉันขอให้ตรวจสอบหัวเรื่องในตอนเช้า นั่นเป็นวิธีที่ดีในการเริ่มต้นวันด้วยข้อมูล มันช่วยให้ฉันตระหนักถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในโลก คุณมีหัวข้อข่าวโปรดที่คุณติดตามหรือไม่ ฉันสนใจข่าวโลกการเมืองและวิทยาศาสตร์ เรื่องเหล่านั้นเป็นเรื่องที่หลากหลายและสำคัญที่จะต้องแจ้งให้ทราบ ฉันเชื่อว่าการมีข้อมูลช่วยให้ฉันเข้าใจโลกได้ดีขึ้น เป็นเรื่องดีที่จะมีมุมมองที่กว้างในประเด็นปัจจุบัน ใช่มันช่วยให้ฉันมีส่วนร่วมในการสนทนาที่มีความหมายเช่นกัน นั่นเป็นความจริงการได้รับแจ้งช่วยในการอภิปรายและการอภิปรายได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้ฉันสร้างความคิดเห็นของตัวเองตามข้อเท็จจริง นั่นเป็นแง่มุมที่สำคัญของการคิดเชิงวิพากษ์ ฉันเห็นด้วยสิ่งสำคัญคือต้องคิดอย่างวิจารณญาณเกี่ยวกับข้อมูลที่เราบริโภค คุณมีเคล็ดลับสำหรับคนที่ต้องการเริ่มตรวจสอบหัวเรื่องเป็นประจำหรือไม่ เริ่มต้นด้วยการค้นหาแหล่งข่าวที่มีชื่อเสียง ซึ่งสอดคล้องกับความสนใจของคุณ นั่นเป็นขั้นตอนแรกที่ดีในการรับรองข้อมูลที่เชื่อถือได้ นอกจากนี้ให้เว้นเวลาที่เฉพาะเจาะจง เพื่ออ่านหัวเรื่องในแต่ละวัน ความสม่ำเสมอเป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนานิสัย ใช่และอย่าลืมเข้าถึงข่าวด้วยใจที่เปิดกว้าง นั่นเป็นเครื่องเตือนความทรงจำอันล้ำค่าแอนนาขอบคุณสำหรับการแบ่งปัน ยินดีต้อนรับคุณจรอยากรู้อยากเห็นและแจ้งให้ทราบ ฉันจะทำเธอแอนนานี่คือการอัปเดตและให้ข้อมูลอย่างดีด้วยกัน ขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นจรมาเรียนรู้ และเติบโตต่อไปด้วยความรู้
บทที่ 7 คุณสังเกตเห็นว่ารถบัสที่นี่เก่าและช้าหรือไม่ แอนนาคุณสังเกตไหมว่ารถบัสที่นี่เก่าและช้าหรือไม่ ใช่ฉันมีบางครั้งอาจทำให้หงุดหงิด มันเป็นความจริงรถบัสช้าสามารถทำให้การเดินทางได้นานขึ้น และรถบัสเก่าก็ไม่สะดวกสบายเช่นกัน นั่นเป็นข้อเสียเราสามารถใช้รถบัสที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ฉันเห็นด้วยรถบัสใหม่จะมอบประสบการณ์ที่ดีขึ้นสำหรับผู้โดยสาร อีกประเด็นหนึ่งคือมลพิษที่เกิดจากรถบัสเก่าเหล่านี้ ใช่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของเรา เราควรสนับสนุนให้ใช้ตัวเลือกการขนส่งที่สะอาดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แน่นอนการลงทุนในรถบัสที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมจะเป็นประโยชน์ มันจะช่วยลดมลพิษทางอากาศและปรับปรุงคุณภาพอากาศ และมันจะนำไปสู่อนาคตที่ยั่งยืนมากขึ้น คุณคิดว่ามีแผนที่จะอัปเดตยานพาหนะหรือไม่ ฉันไม่แน่ใจแต่มันก็คุ้มค่าที่จะดู บางทีเราอาจสร้างความตระหนักถึงความต้องการรถบัสที่ดีกว่าได้ นั่นเป็นความคิดที่ดีเราสามารถเริ่มการสนทนาและสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง ทุกขั้นตอนเล็กๆ มีความสำคัญต่อระบบการขนส่งที่ดีขึ้น แน่นอนมาทำงานเพื่อโซลูชันที่มีประสิทธิภาพและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ฉันดีใจที่เรามีความกังวลเช่นเดียวกันแอนนา ฉันด้วยจอห์นด้วยกันเราสามารถสร้างความแตกต่างได้ เรามาสนทนาต่อไปและหาวิธีที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงในเชิงบวก ฉันอยู่กับคุณในเรื่องนี้จอห์นความพยายามของเราสามารถนำไปสู่อนาคตที่ดีขึ้นสำหรับทุกคน ขอบคุณที่พูดถึงหัวข้อสำคัญนี้แอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นเป็นการดีเสมอที่จะมีการสนทนาเหล่านี้และดำเนินการเหล่านี้ นี่คือระบบการขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและมีประสิทธิภาพมากขึ้น ขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้นจอห์นมาทำให้มันเกิดขึ้นกันเถอะบทที่ 8 คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับภาษีรถยนต์ที่สูงหรือไม่ แอนนาคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับภาษีรถยนต์ที่สูงหรือไม่ ใช่การเป็นเจ้าของรถที่นี่ค่อนข้างแพง นั่นน่าเสียดายมากภาษีสูงส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากหรือไม่ ใช่มันทำให้การเป็นเจ้าของรถไม่แพงสำหรับหลายๆ คน ฉันสามารถจินตนาการได้ว่ามันเป็นภาระต่อการเงินของผู้คน อาจเป็นไปได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า มีเหตุผลใดบ้างสำหรับภาษีรถยนต์สูงหรือไม่ มักเป็นเหตุผลในการลดความแออัดจราจรและมลพิษ ฉันเห็นพวกเขากำลังใช้มันเพื่อยับยั้งเพื่อจำกัดการใช้รถยนต์ ใช่มันมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมวิธีการขนส่งทางเลือก มีแรงจูงใจที่จะส่งเสริมตัวเลือกการขนส่งที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมหรือไม่ บางเมืองเสนอสิ่งจูงใจสำหรับการใช้ระบบขนส่งสาธารณะหรือปั่นจักรยาน นั่นเป็นก้าวบวกในการลดมลพิษ มันเป็นและยังช่วยบรรเทาความแออัดจราจร ฉันคิดว่ามันเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างความสะดวกและความยั่งยืน ใช่การหาสมดุลเป็นกุญแจสำคัญสำหรับระบบการขนส่งที่ดีขึ้น คุณคิดว่าภาษีรถยนต์สูงมีผลหรือไม่ มันยากที่จะพูดมันขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างมันน่าสนใจที่จะเห็นผลกระทบต่อการใช้งานรถยนต์
แน่นอนการวิจัยผลกระทบอาจให้ข้อมูลเชิงลึกที่มีคุณค่า ฉันหวังว่ารายได้ภาษีจะถูกนำมาใช้เพื่อปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐาน นั่นจะเหมาะอย่างยิ่งที่จะเห็นผลประโยชน์ที่จับต้องได้จากภาษี เรามาแจ้งให้ทราบและดูว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่เสนอหรือไม่ ตกลงสิ่งสำคัญคือต้องตระหนักถึงการพัฒนาใดฮะ ขอบคุณที่พูดถึงหัวข้อนี้แอนนามันลึกซึ้ง ยินดีต้อนรับคุณจอห์นเป็นการดีเสมอที่จะแลกเปลี่ยนมุมมอง นี่คือระบบการขนส่งที่ทั้งยั่งยืนและเข้าถึงได้ ขอแสดงความยินดีกับสิ่งนั้น จอห์นมาสำรวจวิธีปรับปรุงต่อไปกันเถอะบทที่ 9 คุณรู้หรือไม่ว่าร้านหนังสืออยู่ที่ไหน แอนนาคุณรู้ไหมว่าร้านหนังสืออยู่ที่ไหน ใช่มีอยู่ข้างถนนหนึ่ง ขอบคุณแอนนาฉันอยากซื้อหนังสือเล่มใหม่ ยินดีต้อนรับคุณจอห์นเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งหนังสือของคุณ จะทำ คุณมีคำแนะนำหนังสือหรือไม่ คุณสนใจประเภทใด ฉันชอบหนังสือลึกลับและนิยายวิทยาศาสตร์ ในกรณีนั้นฉันขอแนะนำให้ลองดูหญิงสาวที่มีรอยสักมังกรโดยซิกลาเซนและ DUNE โดยแฟรงค์เฮอร์เบิร์ต ฟังดูน่าสนใจฉันจะมองหาพวกเขาขอบคุณแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นมีความสุขในการอ่าน เหมือนกับคุณแอนนาขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยม คุณก็เช่นกันจอห์นดูแล และเพลิดเพลินกับการเยี่ยมชมร้านหนังสือของคุณ บทที่ 10 คุณชอบสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ หรือสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กหรือไม่ แอนนาคุณชอบสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ หรือสัตว์เลี้ยงตัวเล็กและทำไม ฉันชอบสัตว์เลี้ยงตัวเล็กเพราะจัดการได้ง่ายกว่า นั่นสมเหตุสมผลสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กต้องการพื้นที่น้อยลง ใช่พวกเขาสามารถสะดวกสบายในอพาร์ตเมนต์หรือบ้านขนาดเล็ก ตัวอย่างสัตว์เลี้ยงขนาดเล็กที่คุณชอบคืออะไร ฉันชอบแมวและสุนัขตัวเล็กเช่นชิวาวาหรือโปเมเรเนียน สุนัขและแมวขนาดเล็กสามารถเป็นเพื่อนที่ดีได้ นอกจากนี้ยังง่ายต่อการจัดการและดูแลรักษา แล้วคุณล่ะจอห์น คุณชอบสัตว์เลี้ยงขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กหรือไม่ จริงๆ แล้วฉันชอบสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ เช่น Labrador Retriever หรือ Golden Retriever สุนัขตัวใหญ่สามารถเป็นมิตรมากและเหมาะสำหรับกิจกรรมกลางแจ้ง ใช่พวกเขาสามารถเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยมสำหรับการผจญภัย สัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ต้องการพื้นที่และการออกกำลังกายมากขึ้น นั่นเป็นความจริง และพวกเขาอาจต้องการการดูแลมากขึ้นเช่นกัน มันน่าสนใจว่าความชอบของเราแตกต่างกันอย่างไรเมื่อพูดถึงสัตว์เลี้ยง ใช่มันขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์และความชอบส่วนตัวของเรา ท้ายที่สุดสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้ความรักและการดูแลสัตว์เลี้ยงของเรา โดยไม่คำนึงถึงขนาดของพวกเขา แน่นอนจรสัตว์เลี้ยงนำความสุขและความเป็นเพื่อนมาสู่ชีวิตของเรา ขอบคุณที่แบ่งปันความคิดของคุณแอนนา ยินดีต้อนรับคุณจอห์นมันดีเสมอที่จะพูดคุยเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง แท้จริงขอให้วันที่ยอดเยี่ยมแอนนา คุณก็เช่นกันจอห์นดูแล และเพลิดเพลินกับเวลาของคุณกับสัตว์เลี้ยงของคุณไม่ว่าจะเป็นขนาดใดก็ตาม บทที่ 11 คุณค้นพบชีวิตในมหาวิทยาลัยจนถึงตอนนี้ได้อย่างไร
แอนนาคุณค้นพบชีวิตในมหาวิทยาลัยอย่างไรจนถึงตอนนี้ มันเป็นประสบการณ์ที่ค่อนข้างมาก จอห์นแล้วคุณล่ะ ฉันก็สนุกกับมันเช่นกันมีมากมายให้สำรวจและเรียนรู้ แน่นอนสภาพแวดล้อมทางวิชาการกระตุ้นและท้าทาย ฉันเห็นด้วยอาจารย์มีความรู้และหลงไหลในวิชาของพวกเขา เป็นแรงบันดาลใจที่จะถูกล้อมรอบด้วยนักเรียนที่มีแรงบันดาลใจและมีแรงจูงใจ ฉันยังประทับใจกับกิจกรรมนอกหลักสูตรที่มีให้เลือกมากมาย ใช่การเข้าร่วมสโมสรและองค์กรทำให้ฉันสามารถแสวงหาผลประโยชน์ของฉันได้ เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการพบปะผู้คนใหม่และหาเพื่อนตลอดชีวิต แน่นอนแง่มุมทางสังคมของชีวิตมหาวิทยาลัยนั้นน่าตื่นเต้นและมีพลัง คุณเคยเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัวเข้ากับชีวิตมหาวิทยาลัยหรือไม่ การจัดการเวลาเป็นเรื่องท้าทายเล็กน้อยแต่ฉันกำลังเรียนรู้ที่จะจัดลำดับความสำคัญ ฉันสามารถเชื่อมโยงได้การปรับสมดุลของหลักสูตรการมอบหมายและชีวิตส่วนตัวต้องมีการวางแผน จริงแต่มันก็เป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโตส่วนตัวและการค้นพบตนเอง แน่นอนมหาวิทยาลัยเป็นแพลตฟอร์มสำหรับเราในการสำรวจความหลงใหลและความสนใจของเรา และมันเตรียมเราให้พร้อมสำหรับอาชีพในอนาคตและความปรารถนาทางวิชาชีพของเรา สิ่งอำนวยความสะดวกและทรัพยากรของวิทยาเขตก็น่าประทับใจเช่นกัน ห้องสมุดห้องปฏิบัติการและพื้นที่ศึกษามีความสำคัญต่อความสำเร็จทางวิชาการของเรา ฉันขอขอบคุณบริการสนับสนุนที่นำเสนอเช่นการสอนและการให้คำปรึกษาด้านอาชีพ พวกเขาให้คำแนะนำที่มีคุณค่าและช่วยให้เราดำเนินชีวิตในมหาวิทยาลัย อย่าลืมเกี่ยวกับกิจกรรมทางสังคมและประเพณีวิทยาเขต พวกเขาเพิ่มความรู้สึกสนุกและจิตวิญญาณของชุมชนให้กับประสบการณ์มหาวิทยาลัยของเรา โดยรวมแล้วชีวิตในมหาวิทยาลัยเป็นบทที่ไม่เหมือนใครและน่าจดจำในชีวิตของเรา แน่นอนจอห์นมาโอบกอดทุกโอกาสและใช้ประโยชน์สูงสุดจากมันกันเถอะ ฉันไม่สามารถยอมรับได้อีกแอนนานี่คือการเดินทางของมหาวิทยาลัยที่เติมเต็มและคุ้มค่า บทที่ 12 คุณพิจารณาขอสินเชื่อจำนองอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ แอนนาคุณคิดที่จะขอสินเชื่อจำนองอสังหาริมทรัพย์หรือไม่ ใช่จอห์นฉันกำลังคิดที่จะซื้อบ้านและสำรวจตัวเลือกการจำนอง นั่นเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่คุณได้ค้นคว้าสินเชื่อจำนองประเภทต่างๆ หรือไม่ ฉันมีการจำนองอัตราคงที่และอัตราปรับได้ที่ต้องพิจารณา อะไรคือความแตกต่างระหว่างทั้งสอง การจำนองอัตราคงที่มีอัตราดอกเบี้ยที่สม่ำเสมอตลอดระยะเวลาสินเชื่อในขณะที่การจำนองอัตราปรับได้มีอัตราผันแปรที่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเวลาผ่านไป น่าสนใจคุณเคยคิดเกี่ยวกับการชำระเงินดาวน์หรือไม่ ใช่ฉันกำลังประหยัดเงินดาวน์ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ของราคาซื้อของบ้าน สิ่งสำคัญคือต้องมีเงินประหยัดเพียงพอสำหรับการชำระเงินดาวน์เพื่อรับการจำนอง แน่นอนผู้ให้กู้มักต้องการเงินดาวน์เพื่อให้มีสิทธิ์ได้รับสินเชื่อจำนอง คุณตรวจสอบคะแนนเครดิตของคุณหรือไม่ มันส่งผลต่อสิทธิ์ในการจำนอง ใช่ฉันได้ตรวจสอบคะแนนเครดิตของฉันและทำงานเพื่อปรับปรุงมัน นั่นเป็นขั้นตอนที่ดีคะแนนเครดิตที่สูงขึ้นสามารถนำไปสู่เงื่อนไขสินเชื่อที่ดีขึ้น ฉันกำลังพิจารณาระยะเวลาการกู้ยืมโดยอาจส่งผลต่อการชำระเงินรายเดือน เงื่อนไขสินเชื่อที่สั้นกว่าโดยทั่วไป
จะมีการชำระเงินรายเดือนที่สูงกว่าแต่ต้นทุนดอกเบี้ยโดยรวมลดลง เงื่อนไขสินเชื่อที่ยาวนานอาจมีการชำระเงินรายเดือนต่ำกว่าแต่ต้นทุนดอกเบี้ยสูงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปคุณเริ่มเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยจากผู้ให้กู้ที่แตกต่างกันหรือไม่ ใช่ฉันได้ค้นคว้าและรับใบเสนอราคาจากผู้ให้กู้ต่างๆเพื่อค้นหาอัตราที่แข่งขันได้สิ่งสำคัญคือต้องช้อปปิ้งและเปรียบเทียบข้อเสนอเพื่อรับข้อเสนอที่ดีที่สุด แน่นอนฉันต้องการหาสินเชื่อจำนองที่มีเงื่อนไขและอัตราที่ดี คุณเคยพิจารณาได้รับการอนุมัติล่วงหน้าสำหรับสินเชื่อจำนองหรือไม่ ใช่การอนุมัติล่วงหน้าสามารถทำให้ฉันเข้าใจงบประมาณของฉันได้ดียิ่งขึ้นและทำให้กระบวนการซื้อบ้านราบรื่นขึ้นนั่นคือการเคลื่อนไหวที่ชาญฉลาดการอนุมัติล่วงหน้าแสดงให้ผู้ขายเห็นว่าคุณเป็นผู้ซื้อที่จริงจัง ฉันจะคำนึงถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆ เช่นภาษีทรัพย์สินและการประกันภัยประเด็นดีค่าใช้จ่ายเหล่านั้นควรพิจารณาในราคาที่เหมาะสม โดยรวมของอสังหาริมทรัพย์ เป็นกระบวนการที่ครอบคลุมแต่ฉันตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่จะเป็นเจ้าของบ้าน ฉันขอให้คุณโชคดีแอนนาการซื้อบ้านเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สำคัญ ขอบคุณจอห์นฉันจะตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ประเมินตัวเลือกของฉันอย่างรอบคอบและตัดสินใจอย่างมีข้อมูล บทที่ 13 คุณคิดว่าคำแนะนำของผู้ปกครองมีความสำคัญสำหรับเด็กหรือไม่ แอนนาคุณคิดว่าคำแนะนำของผู้ปกครองมีความสำคัญสำหรับเด็กหรือไม่ แน่นอนจอห์นผู้ปกครองมีบทบาทสำคัญในการชี้แนะลูก พื้นที่ใดบ้างที่จำเป็นต้องมีคำแนะนำจากผู้ปกครอง ผู้ปกครองให้คำแนะนำในด้านต่างๆ เช่น การศึกษาค่านิยมและทักษะชีวิต ผู้ปกครองจะแนะนำลูกๆในการศึกษาได้อย่างไร พวกเขาสามารถส่งเสริมการศึกษาจัดหาทรัพยากร และสนับสนุนเป้าหมายทางวิชาการของพวกเขา แล้วค่านิยมการสอนล่ะ ผู้ปกครองสามารถปลูกฝังคุณค่าเช่นความซื่อสัตย์ความเมตตา และความเคารพผ่านการกระทำและการสนทนา ผู้ปกครองยังสามารถแนะนำลูกๆในการพัฒนาทักษะชีวิตที่จำเป็น เช่น ทักษะเช่นการสื่อสารการแก้ปัญหาและการตัดสินใจ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ปกครองที่จะเป็นแบบอย่างในเชิงบวกใช่ไหม แน่นอนเด็กมักเรียนรู้โดยสังเกตพฤติกรรมของผู้ปกครอง แล้วการกำหนดขอบเขตและวินัยล่ะ การกำหนดขอบเขตที่เหมาะสมและวินัยที่สอดคล้องกันช่วยให้เด็กเข้าใจข้อจำกัดและผลที่ตามมา ผู้ปกครองจะแนะนำเด็กในการตัดสินใจที่ดีได้อย่างไร พวกเขาสามารถช่วยให้เด็กเข้าใจผลลัพธ์ที่อาจเกิดขึ้นจากการเลือกของพวกเขา และให้คำแนะนำในการตัดสินใจอย่างชาญฉลาด เกิดอะไรขึ้นถ้าผู้ปกครองไม่เห็นด้วยในบางแง่มุมของการแนะนเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ปกครองจะต้องมีการอภิปรายอย่างเปิดกว้างและเคารพเพื่อหาแนวร่วมกัน ำ การสื่อสารมีบทบาทอย่างไรในการแนะนำผู้ปกครอง บทที่ 14 คุณเคยคิดเกี่ยวกับการเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือหรือไม่ แอนนาคุณเคยคิดเกี่ยวกับการเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือหรือไม่ ใช่จอห์นมันเป็นความคิดที่น่าสนใจที่จะสำรวจจุดหมายปลายทางที่ไม่เหมือนใครเช่นนี้ อะไรดึงดูดคุณสู่ขั้วโลกเหนือ ความงามอันบริสุทธิ์ของภูมิภาคอาร์กติกและโอกาสที่จะได้เห็นสภาพแวดล้อมขั้วโลก ต้องเป็นประสบการณ์ที่น่าทึ่งที่จะได้เห็นน้ำแข็งขั้วโลกและสัตว์ป่าอย่างใกล้ชิด แน่นอนสัตว์ป่าอาร์กติกเช่นหมีขั้วโลกและแมวน้ำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าตื่นตาตื่นใจ
คุณคิดว่าการไปถึงขั้วโลกเหนือจะท้าทายแค่ไหน เป็นสถานที่ห่างไกลและสุดขั้วดังนั้นจึงต้องมีการวางแผนและการเตรียมการอย่างรอบคอบอย่างไม่ต้องสงสัย คุณเลือกวิธีการขนส่งแบบไหนสำหรับการเดินทาง เป็นไปได้มากว่าเรือหันน้ำแข็งหรือการเดินทางด้วยไกด์จะเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุดและใช้งานได้จริงที่สุด มันน่าอัศจรรย์ที่จะล่องเรือผ่านน้ำแข็งและเห็นภูมิทัศน์อาร์กติก แน่นอนภูเขาน้ำแข็งอันกว้างใหญ่และทิวทัศน์ที่แช่แข็งจะเป็นความฝันของช่างภาพ ฉันสงสัยว่าการสัมผัสกับแสงกลางวันหรือความมืดอย่างต่อเนื่องในอาร์กติกจะเป็นอย่างไร มันจะเป็นความรู้สึกที่ไม่เหมือนใครที่จะได้เห็นวันขั้วโลกหรือปรากฏการณ์กลางคืนขั้วโลก มีกิจกรรมหรือการผจญภัยที่เฉพาะเจาะจงที่คุณอยากลองขณะที่ขั้วโลกเหนือหรือไม่ การเล่นเลื่อนสุนัขตกปลาด้วยน้ำแข็งและบางทีแม้แต่การตั้งแคมป์บนน้ำแข็งก็จะเป็นประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้น ฟังดูเหมือนการผจญภัยตลอดชีวิตแต่เราควรพิจารณาผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แน่นอนแนวทางปฏิบัติในการเดินทางที่ยั่งยืนและการเคารพระบบนิเวศของอาร์กติกที่เปราะบางควรเป็นสิ่งสำคัญ มีข้อควรระวังหรือข้อควรพิจารณาด้านความปลอดภัยใดๆที่เราควรคำนึงถึงหรือไม่ ใช่การติดตั้งเสื้อผ้าที่เหมาะสมเครื่องมือนำทางและการปฏิบัติตามคำแนะนำของไกด์ที่มีประสบการณ์เป็นสิ่งสำคัญ สิ่งสำคัญคือต้องให้ความสำคัญกับความปลอดภัยในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงเช่นนี้ แน่นอนสภาพอากาศและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต้องใช้ความระมัดระวังและความพร้อม แม้จะมีความท้าทายแต่การเดินทางไปยังขั้วโลกเหนือจะทำให้เกิดความทรงจำที่น่าจดจมันจะเป็นการเดินทางครั้งเดียวในชีวิตที่จะทิ้งความประทับใจที่ยั่งยืน ำ มารับขั้วโลกเหนือไว้ในรายการซื้อขายกันเถอะแอนนา มันเป็นการผจญภัยที่ควรค่าแก่การแสวงหา แน่นอนจอห์นการสำรวจอาร์กติกและสัมผัสกับสิ่งมหัศจรรย์ของมันจะเป็นความฝันที่เป็นจริง บทที่ 15 คุณเคยประสบกับแผ่นดินไหวหรือไม่ แอนนาคุณเคยประสบกับแผ่นดินไหวหรือไม่ ใช่จอห์นฉันเคยประสบกับแผ่นดินไหว2-3 ครั้งในอดีต มันต้องน่ากลัวมันเป็นอย่างไร มันเป็นประสบการณ์ที่น่ากลัวและน่าสงสัยเมื่อพื้นเริ่มสั่น เราจะปลอดภัยอย่างไรในช่วงแผ่นดินไหว สิ่งสำคัญคือหยุดปิดฝาและค้างไว้วางไว้ใต้เฟอร์นิเจอร์ที่แข็งแรงและปกป้องศีรษะและคอของคุณ เราควรทำอย่างไรหลังจากการสั่นหยุด หลังจากหยุดสั่นเราควรตรวจสอบการบาดเจ็บและอันตรายที่อาจเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมของเรา มีมาตรการใดที่เราสามารถใช้เพื่อเตรียมตัวสำหรับแผ่นดินไหวหรือไม่ ใช่เราควรมีชุดฉุกเฉินพร้อมสิ่งจำเป็นเช่นอาหารน้ำและไฟฉาย แล้วการรักษาเฟอร์นิเจอร์และวัตถุหนักในบ้านของเราล่ะ การรักษาความปลอดภัยเพื่อป้องกันไม่ให้พวกมันตกลงในระหว่างแผ่นดินไหวเป็นความคิดที่ดี มีสัญญาณเตือนก่อนเกิดแผ่นดินไหวหรือไม่ ไม่เสมอไปแต่บางครั้งสัตว์อาจมีพฤติกรรมผิดปกติหรืออาจมีอาการสั่นเล็กน้อยหรือที่เรียกว่าการสั่นสะเทือน นักวิทยาศาสตร์วัดขนาดของแผ่นดินไหวอย่างไร นักวิทยาศาสตร์ใช้มาตราส่วนริกเตอร์หรือมาตราส่วนขนาดโมเมนต์เพื่อวัดขนาดของแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวอาจทำให้เกิดอันตรายอื่นๆได้หรือไม่ ใช่แผ่นดินไหวอาจทำให้เกิดสึนามิดินถล่มและแม้แต่ผลกระทบทุติยภูมิเช่นไฟไหม้ สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมพร้อมและแจ้งเกี่ยวกับความปลอดภัยของแผ่นดินไหว
แน่นอนการรู้ว่าต้องทำอย่างไรสามารถช่วยชีวิตและลดความเสียหายได้ เราจะทำอย่างไรเพื่อสนับสนุนชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหว การบริจาคให้กับองค์กรที่มีชื่อเสียงหรืออาสาสมัครสามารถช่วยให้ความช่วยเหลือและบรรเทาผู้ที่ต้องการได้ สิ่งสำคัญคือต้องมารวมกันและสนับสนุนซึ่งกันและกันในช่วงเวลาที่ท้าทาย แน่นอนความสามัคคีและความยืดหยุ่นเป็นกุญแจสำคัญในการฟื้นตัวจากผลกระทบของแผ่นดินไหว ขอแจ้งให้ทราบและเผยแพร่ความตระหนักเกี่ยวกับความปลอดภัยของแผ่นดินไหวกันเถอะแอนนา แน่นอนความพร้อมและความรู้สามารถสร้างความแตกต่างอย่างมากในพื้นที่ที่มีแนวโน้มของแผ่นดินไหว บทที่ 16 ยุงไม่น่ารำคาญหรือไม่ แอนนายุงไม่น่ารำคาญเหรอ ใช่มันอาจค่อนข้างน่ารำคาญ ฉันมักถูกยุงกัดในช่วงฤดูร้อน ฉันเช่นกันกัดของพวกเขาคันมาก คุณพบวิธีที่มีประสิทธิภาพในการขับไล่ยุงหรือไม่ การใช้สเปรย์ไล่ยุงช่วยได้เล็กน้อย ฉันยังใช้มุ้งกันยุงเมื่อนอนหลับ นั่นเป็นความคิดที่ดีที่จะทำให้พวกเขาอยู่ห่างออกไปในเวลากลางคืน ฉันหวังว่าจะมีวิธีกำจัดยุงอย่างสมบูรณ์ มันจะดีแต่มันเป็นส่วนทางธรรมชาติของระบบนิเวศ ฉันเดาว่าเราต้องหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกับพวกเขา แน่นอนเรามามุ่งเน้นไปที่การลดผลกระทบของพวกมันกันเถอะ ฉันจะทำให้สภาพแวดล้อมของฉันสะอาดและกำจัดน้ำนิ่ง นั่นเป็นสิ่งสำคัญเพราะยุงผสมพันธุ์ในน้ำนิ่ง เราควรสวมแขนยาวและกางเกงเพื่อปกป้องตัวเอง จุดที่ดีการปิดบังสามารถช่วยลดการกัดยุงได้ แม้จะรำคาญแต่ยุงเตือนเราให้ชื่นชมความหลากหลายของแมลง นั่นเป็นความจริงพวกเขามีบทบาทในระบบนิเวศ มาช่วยป้องกันตัวเองจากยุงกันเถอะ ตกลงกันและมาเพลิดเพลินไปกับกิจกรรมกลางแจ้งพร้อมใช้ความระมัดระวังที่จำเป็น ขอบคุณที่พูดถึงเรื่องนี้แอนนาเป็นการดีที่จะแบ่งปันกลยุทธ์ ยินดีต้อนรับคุณจรด้วยกันเราสามารถลดความรำคาญของยุงได้ แน่นอนขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยมแอนนา คุณก็เช่นกันจรดูแลและปราศจากยุง บทที่ 17 ฉันคิดว่าหนังสืออยู่บนโต๊ะของฉัน แอนนาฉันคิดว่าหนังสืออยู่บนโต๊ะของฉัน คุณแน่ใจไหมคุณตรวจสอบที่นั่นไหม ฉันยังไม่ได้ตรวจสอบแต่ฉันจำได้ว่าทิ้งไว้ที่นั่น ไปดูกันว่ามันอยู่บนโต๊ะของคุณจริงหรือไม่ ความคิดที่ดีมาไปด้วยกันและหาคำค้นหา ดูนี่แหละหนังสือเล่มนี้อยู่บนโต๊ะของคุณจริง โอ้ยอดเยี่ยม ฉันดีใจที่ฉันพบมันขอบคุณแอนนา ๆ ยินดีต้อนรับคุณจรฉันมีความสุขที่เรามาหามัน ฉันขอขอบคุณความช่วยเหลือของคุณตอนนี้ฉันสามารถอ่านต่อได้ สนุกกับการอ่านของคุณจรแจ้งให้ฉันทราบถ้าคุณต้องการอะไรอื่น ฉันจะทำขอบคุณอีกครั้งแอนนาคุณเป็นเพื่อนที่ยอดเยี่ยม ไม่มีปัญหาจรฉันอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเหลือคุณเสมอ ฉันโชคดีที่ได้มีคุณเป็นเพื่อนขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยม
คุณก็เช่นกันจอห์นดูแลและเพลิดเพลินกับหนังสือของคุณบทที่18ฉันแค่ต้องการนอนหลับแอนนาฉันแค่ต้องการนอนหลับฉันเข้าใจจอห์นคุณต้องเหนื่อยล้าใช่ฉันมีวันยาวนานและสามารถพักผ่อนได้บ้างงีบหลับถ้าทำได้มันสามารถช่วยฟื้นฟูคุณได้ฟังดูเหมือนความคิดที่ดีฉันจะหาจุดที่สะดวกสบายตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ตั้งค่าสัญญาณเตือนหากคุณมีภาระผูกพันใดๆในภายหลังฉันจะทำฉันไม่ต้องการนอนมากเกินไปขอบคุณแอนนาไม่มีปัญหาจอห์นทุกคนต้องการพักผ่อนเพื่อชาร์จฉันขอขอบคุณความเข้าใจของคุณขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยมแอนนาคุณก็เช่นกันจอห์นเพลิดเพลินกับการงีบหลับและดูแลตัวเองขอบคุณแอนนาเจอกันในภายหลังลาก่อนจอห์นระมัดระวังและนอนหลับสบายบทที่19แจ็คเก็ตของคุณดูน่าทึ่งแอนนาแจ็คเก็ตของคุณดูน่าทึ่งขอบคุณจอห์นฉันชอบมันมากเช่นกันสีและสไตล์เหมาะกับคุณอย่างสมบูรณ์แบบฉันดีใจที่คุณคิดอย่างนั้นมันเป็นหนึ่งในแจ็คเก็ตที่ฉันชื่นชอบคุณได้จากที่ไหนฉันอาจจะอยากได้เช่นกันฉันซื้อจากร้านบูติกท้องถิ่นในตัวเมืองฉันจะต้องตรวจสอบเป็นตัวเลือกแฟชั่นที่ยอดเยี่ยมขอบคุณจอห์นฉันขอบคุณคำชมเชยคุณมีความรู้สึกมีสไตล์ที่ยอดเยี่ยมแอนนานั่นหมายความว่ามากมายมาจากคุณจอห์นขอบคุณยินดีต้อนรับคุณแอนนาโยกแจ็คเก็ตนั้นต่อไปฉันจะทำอย่างแน่นอนขอบคุณอีกครั้งจอห์นทุกเวลาแอนนาขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยมคุณก็เช่นกันจอห์นดูแลและคงความทันสมัยจะทำเจอกันเถอะแอนนาลาก่อนจอห์นขอให้มีวันที่ยอดเยี่ยมบทที่20พรุ่งนี้เรามีการเริ่มต้นเร็วมากแอนนาพรุ่งนี้เรามีการเริ่มต้นเร็วมากโอ้จริงเหรอเราต้องตื่นเวลาเท่าไหร่เราต้องตื่นขึ้นมาเวลา5 โมงเช้าเพื่อจับเที่ยวบินของเรานั่นค่อนข้างเร็วเราควรเข้านอนเร็วคืนนี้ฉันเห็นด้วยเราต้องพักผ่อนให้เพียงพอสำหรับการเดินทางเรามาตรวจสอบให้แน่ใจว่าได้ตั้งค่าสัญญาณเตือนหลายครั้งเพื่อตื่นทันเวลาความคิดที่ดีฉันไม่ต้องการนอนมากเกินไปและพลาดเที่ยวบินเราควรบรรจุกระเป๋าของเราในคืนนี้เพื่อประหยัดเวลาในตอนเช้าแน่นอนมาเตรียมทุกอย่างให้พร้อมคืนนี้ฉันจะทำรายการตรวจสอบเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่ลืมอะไรเลยนั่นฉลาดมันจะช่วยให้เราจัดระเบียบ พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ยาวแต่มันก็คุ้มค่าฉันรอคอยการเดินทางของเรามันจะเป็นการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น ฉันเห็นด้วยมานอนหลับสบายๆและเตรียมพร้อมสำหรับวันพรุ่งนี้ฟังดูเหมือนแผนขอให้ค่ำคืนที่ผ่อนคลายแอนนา
คุณก็เช่นกันจอห์นนอนหลับสนิทและพบคุณในตอนเช้า เจอกันพรุ่งนี้แอนนาการเดินทางที่ปลอดภัย